ีวิตชายโสดอย่างผมดูดีมีสไตล์เรียบง่ายแต่คลาสสิกมีอิสระและสีสันเว้นแต่ว่าชิบหายผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะเซ่รับเนี่ยเจนน้องสาวผมไม่รู้ทำไมมันชอบทำตัวเหมือนแม่ตั้งแต่เด็กแล้วมึงเรียนยังไงเนชัดภาษาอังกฤษมึงยังศูนย์อีกมึงเป็นลูกครึ่งนะสะสมเกรดศูนย์เหรอพี่ชัดเนี่ยเนียนตามแม่มันเลยพอโตมาก็จู้จี้ขี้บ่นไปซะทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องกินพี่ชัดทำไมไม่เทก๋วยเตี๋ยวใส่ถ้วยเผื่อร้องถ้าแค่เรื่องกินยังชุยชุยแบบนี้ชีวิตพี่ชัดก็จะชุยชุยแบบนี้ไปตลอดแหละขอโทษครับแม่ครับเรื่องฉี่มันก็ไม่เว้นฉี่เสร็จทำไมไม่เอาฝาลงน้องไม่อยากเอามือมาจับฉี่ของพี่ชัดมันไม่โดนจับแค่นี้จับฝานี้ฉันไม่ได้ฉี่รอบฝาฉันไม่ได้แบบฉี่รอบฝาอย่างนี้นี่ใช่ไหมโอ๊ยถึงเวลาที่ผมต้องทำให้มันรู้แล้วว่าผมเป็นพี่นี่ไงเจอจุดอ่อนของมันแล้วฮัลโหลแม่ไอ้เจนอะเห็นมันงิ้มๆอันเนี้ยมันแรดมากรู้เปล่ามันมีแฟนแล้วแม่เป็นคนญี่ปุ่นด้วยแม่จะห้ามไม่ให้มันคบกันใช่ป่ะผมเนี่ยทำให้เจนเลิกกับคุณได้จริงๆนะพี่ชัดมีสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่ให้น้องแต่งงานก็ทำไมอ่ะก็ไม่ได้แต่งพี่ชัดไม่มีสิทธิ์ไอ้เจนค่าสินสอด10ล้านระวังจะจบไม่สวยนะคุณจบมันก็คือจบครับมันไม่เกี่ยวว่าสวยหรือไม่สวยนะฮะนี่คุณฟังผมพูดรู้เรื่องมั้ยเนี่ยนี่อยากให้ผมต้องมีน้ำโหนะน้ำโหนะคือน้ำอะไรครับคนรักสุดเพอร์เฟคของฉันเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกินเต็มรักกิมาสมีอารมณ์ขันผมยังสดอยู่ครับหมายความว่าโสดใช่ไหมคะโสดโสดอยู่ทั้งนี้นะครับโรแมนติกมาเป็นช่อเลยทีนี้ฉันควรจะแฮปปี้สุดๆกับความรักครั้งนี้เว้นแต่ว่าแรดนะเดี๋ยวนี้ฉันดันไม่ใช่ลูกคนเดียวเนี่ยสิเนี่ยพี่ชัดพี่ชายฉันแต่ชอบทำตัวเป็นภาระอยู่บ้านเดียวกันแต่ไม่เคยช่วยทำอะไรสักอย่างอะไรนะจะงานบ้านงานช่างเราทั้งนั้นไฟติดแล้วนี่มานอนเล่นอะไรตรงนี้นะตั้งแต่เล็กจนโตเวลาเดียวเท่านั้นแหละที่จะมาทำตัวเป็นพี่ก็คือตอนมีคนมาจีบเนี่ยผมบอลครับเจมบอลนะบอลเฉยๆบอลเฉยๆนี่มาจีบน้องสาวผมปะเนี่ยแต่คอยดูนะแฟนคนนี้จะไม่ให้พี่ซัดมายุ่งเด็ดขาดโมจิไม่ต้องไปบอกพี่ซัดนะว่าเราเป็นอะไรกันเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ชอบคุณมานานแล้วนะพี่ซัดคืนนี้นอนนอกบ้านนะกูเป็นพี่มึงนะเว้ยที่พี่ซัดทำแบบนี้เพราะต้องการเอาคืนน้องกับโมจิใช่ไหมโคตรเห็นแก่ตัวเลยอ่ะพูดเรื่องอะไรอ่ะสำหรับผมมันไม่สำคัญว่าเราคบกัน2เดือนหรือ2ปีถ้ารักมันก็คือรักครับเราเจนล่ะกลัวอะไรอยู่เจนแต่งงานกับผมนะครับผมไม่ค่อยสบายใจเลยที่ต้องเป็นด้วยของเราอ่ะเจนแค่ไม่อยากไปยุ่งกับเขาอ่ะแต่พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดกันนะครับความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดล่ะครับเจนว่าโมจิฟังเพลงไทยเยอะเกินไปแล้วนะไม่เคยรักใคร